네 번째 시간이 เป็น 되었습니다. ครั้งที่สี่ครับ 네 번째 시간에는 여러분들과 함께 실제 이스라엘 백성들의 광야에서의 예배에 대해서 함께 다뤄보려고 합니다. เราจะดูการนมัสการของคนอิสราเอลในทิมทุรกันดาร 성경 말씀 출애굽기 29장 พี่น้องเปิดอพยพบทที่29ครับ 42절에서 42 43절 말씀입니다. 43ครับอพยพ29ครับอพยพ29ข้อ42 43 2ข้อนะครับ 자, 함께 이 두 절의 말씀 29장 42절과 43절의 말씀을 같이 읽도록 하겠습니다. อพยพ29ข้อ42 43 2ข้อเราจะอ่านด้วยกันเชิญกันนี่จะเป็นเครื่องเผาบูชาเมืองมิตรกันโลชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าที่ประตูเต็มนักพบเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าที่เราจะพบเจ้าทั้งหลายและสนทนากับเจ้าที่นั่นเราจะพบกับชนชาติอิสราเอลและพระพลานั้นจะรับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระสิริของเราอาเมน 아멘. 에덴 동산에서 하나님의 얼굴의 낯을 가리우신 다음에 하나님은 이제 목소리로 말씀하고 계십니다. พระเจ้านะครับเคยใช่ไหมครับให้อาดัมเอวาพบพระพักตร์พระเจ้าที่สวนเอเดนหลังจากนั้นพระเจ้านั้นตรัสอย่างเดียว 그리고 나서 이스라엘 백성들을 하나님께서는 출애굽을 시키는 것 여러분들이 아마 성경 속에 잘 아실 거예요. พี่น้องรู้จักนะครับเหตุการณ์ที่พระเจ้าช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากมือของคนอียิปต์ให้อพยพจากประเทศอียิปต์ 그 하나님의 출애굽 여정을 통해서 하나님께서는 이스라엘 백성들을 향한 온 인류를 향한 영적인 로드맵, 구원의 로드맵을 드러내십니다. พระเจ้านำชนชาติอิสราเอลผ่านในทินทุรกันดารเหมือนกับว่าไงครับแผนที่จะช่วยให้มนุษย์ได้รับความรอด 그것이 바로 우리가 잘 알고 있는 출애굽기 3장 8절 말씀입니다. อพยพบทที่3ข้อ8นะครับ 출애굽기 3장 8절 말씀 우리가 함께 พี่น้องเราจะเปิดครับอพยพบทที่3ข้อที่8ครับ 같이 한번 읽습니다. เราจะตามข้อ8เชิญครับเราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์และนำเขาออกจากประเทศนั้นไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริสุทธิ์คือไปยังที่อยู่ของชาวคานาอันคนฮิตไทคนอัมรายคนเปริซีคนฮิวายและคนเยรูสอาเมน 하나님께서 이스라엘 백성들을 향한 애굽에서의 구원의 방법이 사실은 온 인류를 향한 구원의 방법과 동일하게 모형으로 제시되어 있습니다. พระเจ้าช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากมือของชาวอียิปต์นี่เป็นวิธีการที่พระเจ้าช่วยให้มนุษยชาติได้พ้นจากความบาป 첫 번째가 바로 내가 내려가서 내려오시는 하나님입니다. เป็นพระเจ้าที่เสด็จลงมาครับ 그리고 내려오신 다음에 두 번째는 그들을 애굽 손에서 건져내어라고 하는 ช่วยเขา 건져내어. ให้รอดจากมือชาวอียิปต์นี่เป็นขั้นตอนที่สอง 건져내어 다음에 하나님은 어떻게 해요? 그들을 그 땅에서 인도하여라는 หลังจากนั้นเห็นคำต่อไปว่าไงครับนำเขาใช่ไหมครับนำเขาไป 그리고 마지막 그 땅에 데려가려 하노라는 데려가노라는 นำเขาไปยังแผ่นดินนั้น 그 다른 말로 말하면 이르게 하노라는 말입니다. ให้ถึงดินแดนนั้นครับ 그 이스라엘 백성들을 향한 애굽에서의 방법이 실제 보십시오. 친히 하나님께서 나를 구원하시기 위해서 내려오셔서 พี่น้องเราเข้าใจได้ใช่ไหมครับพระเจ้ารับสภาพมนุษย์เสด็จลงมาใช่ไหมครับ 예수 그리스도께서 빌립보서에 보면 종의 형체를 가지고 이 땅에 우리를 구원하기 위해서 친히 ใน 내려오셨어요. พระธรรมฟิลิปปีใช่ไหมครับพระเจ้ายอมรับสภาพมนุษย์
มาบังเกิดในโลก 하늘에서 해결될 수 없었기 때문에 땅으로 친히 내려오셔서 구속사를 พระองค์เองใช่ไหมครับเสด็จลงมาเพื่อจะช่วยมนุษยชาติ 그러니까 내려왔다는 이 단어는 엄청 중요한 단어예요. คำว่าเสด็จลงมามีความหมายมากครับ 굉장히 감동적인 단어이고 다른 전문적인 용어로 말한다면 친히 인간의 육신에 머무르는 성육신 사건이에요. incarnation ใช่ไหมครับรับสภาพมนุษย์นะครับมาบังเกิด 그렇게 เป็น 친히 เรื่องสำคัญมาก 내려오신 다음에 เส 바로 ด็จลงมา 죄에 빠진 우리를 건져내시죠. แล้วช่วยพวกเราจากความบาป 그 건져내시는 순간이 구원의 순간이죠. ช่วยกู้นี่เป็นวินาทีที่จะช่วยให้เราบังเกิดให้เราเกิดใหม่ใช่ไหมครับให้เราได้ชีวิตนิรันดร์ 여러분 이런 부분에 있어서 우리가 좀 꼭 기억해야 될 것 중에 하나가 그렇구나 친히 내려오셔서 이 건져내신 이 사건이 엄청난 놀라운 พระเจ้าเส 사건이구나. ด็จลงมาแล้วช่วยกู้เราจากความบาปนี่เป็นเหตุการณ์สำคัญมากเลยครับ 그리고 건져내신 그 구속사의 사건 이후에 인도해 가시는 지금의 우리 여정입니다. เมื่อช่วยเราได้รับความรอดหลังจากนั้นพระองค์ทำอะไรต่อครับนำเราไปครับ 하나님 지금 인도해 가시는 거예요. เวลานี้พระเจ้ากำลังนำเราไปอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราได้รับความรอดนะไม่ให้อยู่ที่นั่นใช่ไหมพระองค์นำเราไปเรื่อย 그 성경을 딱 펴보면 사실 이렇게 말할 수 있어요. 성경 한 권을 이렇게 딱 펴서 말하면 ๆเมื่อเรานะคลี่นะพระคำพระเจ้าออก 이 한쪽 면에는 창조 사역이 있고 ตั้งนี้นะครับมีการสร้างของพระเจ้า 반대쪽에는 완성의 사역이 있습니다. แล้วก็อีกด้านหนึ่งนั้นหาการสำเร็จของพระเจ้า 그러니까 창세기는 창조의 사역이고 พระคำนะพันธสัญญาโทษทีปฐมกาลนั้นหาเกี่ยวกับการสร้างของพระเจ้า 그리고 요한 계시록 완성이에요. พระธรรมวิวรณ์นั้นหาเกี่ยวกับการสำเร็จ 그 창세기에서 이와 같이 모든 것을 말씀으로 시작하신 พ 이라가 ระเจ้าเริ่มต้น 모든 것이 이루어진다는 거죠. พระเจ้าสำเร็จตาม 이거를 성경적인 표현이라면 어떻게 표현할 수 있어요? เราพูดยังไงดีครับ 알파와 오메가이고 อัลฟาและโอเมก้า 처음과 나중이고 ปฐมอวสาน 시작과 끝이에요. เริ่มต้นและจบ 그래서 이 창조와 완성 사이에 있는 이 기간이 뭐냐? ช่วงเวลานะระหว่างสองคำคือการสร้างและการสำเร็จ 하나님의 인도하심이 있는 섭리라고 하고 있는 표현입니다. 섭리. เราใช้คำหนึ่งว่าการครอบครองของพระเจ้านะครับเราอยู่ในการครอบครองของพระเจ้า 그래서 이 성경에 보면은 창조와 완성 사이에 섭리가 있다라는 것을 우리가 알아야 돼요. เมื่อเราดูพระคัมภีร์ใช่ไหมครับเราเจอคำว่าการสร้างของพระเจ้าอีกคำหนึ่งการสำเร็จระหว่างสองคำนั้นมีการครอบครองของพระเจ้า 그 이 섭리 신앙 안에 하나님이 우리와 동행하시는 임마누엘의 은혜가 있는 겁니다. เราอยู่ในช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับเราได้รับอิมมานูเอลพระเจ้าอยู่กับเรา 지금 그 섭리 신앙 안에 하나님 우리를 인도해 나가고 계신 거예요. เราเชื่อมั่นว่าไงครับเราอยู่ตรงนี้พระองค์กำลังนำเราไป 그 살아계신 하나님 우리와 함께 하시는 거죠. พระเจ้านะสถิตอยู่กับผู้เชื่อทุกคน 그리고 나서 마지막에 어떻게 됩니까? 결국 이르게 하시는 거예요. 그 ใน 하나님 ที่สุด 나라에. พระองค์ให้คนเหล่านั้นไปถึงถิ่นแดนที่พระเจ้านะครับเตรียมไว้ 그럼 여러분 지금 출애굽이라는 단어가 무슨 뜻일까요? คำว่าอพยพพระธรรมอพยพมีความหมายอะไรครับ 어떤 사람들은 엑소더스, 애굽에서부터 출애굽한다라고 이렇게 얘기를 해요. บางคนอธิบายว่าออกจากประเทศอียิปต์นะ Exodus ใช่ไหมครับ 한자로 보면 출자라고 하는 단어가 영어로 말하는 X, 어디로부터 빠져나가다는 คำว่า X นะเท่านะครับออกนะออกจากนะครับภาษาจีนนะออกจาก 그러니까 이 출애굽기를 애굽에서부터 빠져나오는 거라고 얘기를 하는데 ก็เลยเขาอธิบายว่าออกจากประเทศอียิปต์นี่คือพระธรรมอพยพ 근데 영적인 의미를 해석하면 그 뜻이 แต่ 아니에요. เราดูนะครับด้วยนะสายตาไฟวิญญาณนั้นไม่ใช่เป็นอย่างนั้น 그 출애굽기 진짜 의미는 ความหมายที่แท้จริงสำหรับพระธรรมอพยพ 그 길에서 벗어나 또 다른 길을 걷게 하는 게 출애굽의 진짜 의미예요.
มีความหมายตามนะภาษาดั้งเดิมคือภาษาฮิบรูนั้นนะให้เดินถนนอีกนะครับถนนหนึ่ง 죄의 길에서 จาก 벗어나 ถนนแห่งความบาปนะให้ออกจากถนนแห่งความบาป 예수의 생명의 길을 걷는 거죠. แล้วก็ให้เดินในทางแห่งพระเยซูคริสต์ 그러니까 출애굽이란 단어는 우리가 예수로 말미암아 다른 길을 걷는 걸 말하는 거예요. พระธรรมอพยพมีความหมายว่าไงครับ โดยพระเยซูเจ้าพระเจ้าให้เราเดินทางอื่น ไม่ใช่ทางแห่งความบาปอีกต่อไป 그러니까 애굽에서 이스라엘 백성들이 계속해서 죄의 길을 걷던 그 길에서 아니야 이제는 새 길 예수의 생명의 길을 걷는 겁니다. แต่ก่อนคนอิสราเอลเดินในนะทางแห่งความบาปที่ประเทศอียิปต์ใช่ไหมครับพระเจ้าช่วยกู้เขาให้เขาเดินตามถนนใหม่ 여러분이 진짜 예수 그리스도로 말미암아 구원받았더라면 출애굽의 은혜가 똑같이 있어야 돼. 그 길에서 벗어나 새 길을 걷고 있어야 돼요. ถ้าผู้รับใช้ได้รับความรอดนั้นเราจำเป็นต้องเดินในถนนใหม่เข้าใจไหมครับไม่เอาถนนเดิม 그 성경은 이렇게 말합니다. 보라 새 것이 되었도다. พระคัมภีร์บอกว่าดูสินะครับได้เป็นนะสิ่งใหม่ 그 옛 것은 지나갔으니 ๆสิ่งล่วงเก่านั้นผ่านไปแล้ว 왜냐면 그 길을 걸어서는 안 돼요. 더 이상 이제 เราไม่จำเป็น 출애굽했기 ต้องเดิน 때문에 ตามถนนเก่านะครับ 그 새 길을 걷는 เพราะ 거죠. ว่าได้นะพ้นจากความบาปแล้วเราจำเป็นต้องเดินตามถนนใหม่ 그걸 성경에서는 하나님께서 이스라엘 백성들을 택했다라고 말해요. 선민으로. พระเจ้านะครับเลือกสรรคนอิสราเอลให้เป็นประชากรของพระองค์ 이스라엘 백성들이 강해서일까요? 숫자가 많아서일까요? คนอิสรา 아니에요. เอลแข็งแรงก็เลยนะฮะเลือกเขาไหมเขามีจำนวนมากพระองค์จึงเลือกเขาหรือเปล่าไม่ใช่ 성경이 뭐라고 말하냐면 사람 숫자 강해서가 아니라 이스라엘 백성들을 택하신 건 전적인 하나님의 은혜였습니다. พระเจ้าเลือกคนอิสราเอลนั้นเป็นพระคุณของพระเจ้านะไม่เกี่ยวกับจำนวนคนอิสราเอลหรือเข้มแข็งหรือแข็งแรงไม่เกี่ยว 그래서 선택받은 백성은 반드시 새 길, 예수의 길만 걸어야 돼요. ประชากรที่พระเจ้าเลือกสรรไว้นั้นจำเป็นต้องเดินตามนะฮะถนนแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า 선민은 여러분 그래서 어떻게 본다라면 예수의 길만 걸어야 되기 때문에 이 길이 마냥 행복한 길만 아닙니다. ประชากรของพระเจ้าที่พระองค์เลือกสรรไว้นั้นนะครับเขายอมเดินตามถนนใหม่บางครั้งเจอปัญหาไม่ใช่ว่าราบรื่นตลอดนะไม่ใช่ 그 왜 진짜 그리스도인이 적은지 아세요? ทำไมเรามีคริสเตียนที่แท้ๆน้อยไปทำไม 그 길이 어렵기 때문에 그래요. เพราะว่าเขาเดินตามถนนนั้นยากลำบากก็เลยนะไม่เอาถนนนั้น 성경에서는 이렇게 말하잖아요. 성경에서 뭐라고 พระคัม 말하냐면은 ภีร์บอก 아니 좁은 길을 가라라고 말하는데 좁은 길을 안 걸죠. พระเยซูเจ้าตรัสว่าไงครับเดินถนนแคบใช่ไหมครับ 사람은 다 넓은 길을 선택하고자 하죠. แต่เราดูว่าไงกับคนจำนวนมากหรือคนส่วนใหญ่นั้นโยมเดินถนนใหญ่ 그 넓은 길이라는 건 옛날 그 길을 그대로 걷는 ๆ ถ 거예요. นนใหญ่นั้นนะครับวิถีชีวิตเก่าๆนะ 그 좁은 길은 แต่ทางแคบนั้น 새 길이거든요. ถนนใหม่ 근데 วิถีชีวิตใหม่ 새 길인데 성경은 이렇게 말해요. 찾는 이가 없고 พระคัมภีร์บอกว่าไงครับมีคนหาทางนั้นน้อยครับไม่มาก 찾아보기 힘들어요. หายากครับ 그 얘기는 교회 안에 진짜 그리스도인이 결코 많지 않다는 거예요. เรายอมรับว่าไงครับในคริสตจักรท้องถิ่นมีนะครับคริสเตียนที่แท้จริงนั้นไม่มาก 성경의 기준을 볼 때 여러분이 주일날 준비한 설교를 성도님들이 잘 듣고 한 주일 동안 살아낼 때 과연 몇 프로가 말씀을 주일날 잘 받을 거라고 생각을 하세요? พี่น้องคิดอย่างไรครับเราเตรียมคำเทศนาดีๆแล้วก็ยืนธรรมเทศนามีกี่เปอร์เซ็นต์หรือมีกี่คนในคริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่จะรับฟังเรื่องนั้นครับ 그러니까 멀리 생각하지 맙시다. 뭐 주일날 생각하지 말고 지금 이 자리를 เว 한번 ลา 생각해 นี้ 봅시다. ครับเวลานี้มีกี่คนยอมรับฟังจากอาจารย์เช่นครับ 성경의 예를 들어보면 เรายกตัวอย่าง 25%밖에 안 됩니다. จากพระคัมภีร์เรานะครับคิดนะครับตัวเลขหนึ่ง 25% 1 ใน 4 이 자리 25%만이
하나님의 말씀을 อย่าโกรธนะครับดึงในซีในห้องสัมมนาเนี่ยกำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นจริง 기억나십니까? 예수께서 말씀을 하실 ใช่ไหม 때 ครับ 복음을 전할 พระ 때 เยซูใช่ไหมครับชาวไร่คนหนึ่งออกไปหวานเมล็ดผักใช่ไหมครับ 길가에 뿌려지죠. เมล็ดปางอันนั้นเป็นตกถึงดินใช่ไหมครับ 그 다음에 또 어디에 แล้ว 뿌려집니까? ก็ตกถึงที่ไหนครับ 가시밭에 뿌려지죠. มีเนื้อหินน้อยใช่ไหมครับ แล้วก็รังตกที่ไหนครับ ต้นน้ำด้วยใช่ไหม 그리고 나서 어떻게 됩니까? 뿌려진 것을 새가 와서 먹어버리죠. แล้วก็นกมากินไปมีให้ได้รับความรอด 그 성경이 이렇게 말합니다. 그 중에 좋은 밭에 뿌려진 그 사람은 25%밖에 되지 않아요. มีเมล็ดขนาดที่ตกถึงดินดีแค่ 25% หนึ่งในสี่ 근데 놀라운 건 25%가 그렇게 하나님의 복음을 받고 열방의 복음이 뿌려질 수 있었던 이유는 뭘까요? แต่พระเจ้าใช้หนึ่งในสี่ให้นำเรื่องพระเยซูไปประกาศทั่วโลกเพราะอะไร 어떻게 이 열방에 온 땅에 이렇게 복음이 전해질 수 있었을까요? คำประเสริฐของพระเยซูเจ้านะถูกประกาศทั่วโลกได้อย่างไร 성경이 이렇게 말해요. 좋은 밭에 뿌려지면 30배, 60배, 100배의 결실을 เพราะว่า 맺기 คน 때문에 เหล่านั้นที่ได้พระวจนะพระเจ้าเป็นจริงใช่ไหมครับเขาเกิดผล30 เท่าบ้าง60 เท่าบ้าง100 เท่าบ้าง 한 명이 제대로 예수 믿고 한 명이 제대로 말씀을 듣고 한 명이 그 길에서 벗어나서 새 길을 제대로 걸어가면 30, 60, 100배 결실이 있기 때문에 온 열방에 이렇게 복음이 전해질 수 있던 거예요. คนหนึ่งเชื่อในพระเยซูไม่เอาวิธีเดิมเอาวิธีใหม่ และก็ประกาศข่าวประเสริฐเขาจะได้ความวิญญาณ30 เท่า60 เท่า100 เท่าบ้างด้วยเหตุนี้ข่าวประเสริฐของพระเยซูถูกประกาศทั่วโลกได้เลย 어쩌면 여러분이 보고 있는 많은 사람들이 넓은 길을 가고 있는 사람일 수 있어요. คนที่อยู่รอบข้างของเราใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่นั้นนะครับหาทางกว้างๆแล้วเดินตามไป 여러분 주목하세요. 좁은 길을 걷고 있는지 주목하셔야 돼요. พี่น้องนะครับน่าจะถามตัวเองว่าคุณกำลังเดินตามถนนแคบจริงหรือเปล่า 남이 찾지 않는 길을 찾는 게 그게 주님이 원하시는 길일 가능성이 높아요. เมื่อเราหานะทางที่คนส่วนใหญ่ไม่นะโชคไปนั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพอพระทัย 이스라엘 백성 200만 명 중에 여러분 가나안 땅에 들어간 사람은 몇 명일까요? คนที่ออกจากอียิปต์มีจำนวนมากใช่ไหมครับแต่มีกี่คนเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าคือแผ่นดินคานาอันครับ 캐성폰입니다. รุ่นแรกนั้นมีกี่คนแค่2 คนใช่ไหมครับรุ่นแรกนะเฉพาะ 요수아하고 갈렙이었어요. โยชูวาคาเลบ2 คนเข้าในแผ่นดินคานาอัน 수학을 잘하시는 분이 한번 계산해 보세요. 200만 명 중에 2명이에요. 200만 명 เกือบ 중에 2 ล้านคนใช่ไหมครับ2 คนเข้า กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ขอคำนวณหน่อยครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 0.00001 อ้าวไม่ใช่ 25% ครับ ไม่ถึง 25% นะครับ 0.000 그럼 여러분 마지막 때가 되어지면 กำลัง 얼마나 นะ 많은 ครับ 사람들이 เวลาที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา 얼마나 많은 사람들이 구원받을 거라 생각하세요? มีกี่คนจะได้รับความรอดครับมีเยอะหรือเปล่าครับหรือไม่มาก 이 지구상에 지금 80억이에요. ทุกวันนี้นะครับในโลกใบนี้มีคนถึงกี่คนครับ 8,000 ล้านคนนะเกือบ 8,000 ล้านคน 노아 홍수 때 온 땅에 사람들이 한가득했어요. ในสมัยโนอาห์ใช่ไหมครับมีคนเต็มใช่ไหมครับ 몇 명이 구원받았나요? มีกี่คนได้รับความรอดในสมัยโนอาห์ครับ 캐 백콘ครับ 8 เท่านั้นใช่ไหมครับ8 เท่านั้น 그 80억이라고 한번 생각해 보세요. 그 중에 8명이면 몇 퍼센트예요? เปรียบเทียบกับจำนวนคนในปัจจุบันเนี่ย 8,000 ล้านกับ8 คนนั้น0จุดเท่าไหร่ มีศูนย์มากมายใช่ไหมครับ 소돔과 고모라를 한번 생각해 보세요. เมืองโสโดมโกโมราเป็นอย่างไรครับ 당시 엄청나게 큰 เป็น 도시였어요. เมืองใหญ่จริงๆครับ 몇 명이었습니까? มีกี่คนครับ 아브라함의 조카 ได้ 롯과 รับความรอด 부인하고 มีกี่คนครับโลกภรรยา 룩 부인 ลูกสาว
กี่คน 2건. 2 คน 응? 여러분 몇 명입니까? 지금 3명이래. 아내는 죽었으니까. 캐 3건. เหลือ3 คนใช่ไหมครับ 캐 3건 타오나. 얼마나 무서워요? 마지막 구원받았던 그 순간에도 성경 마태복음 24처럼 보세요. 될 수만 있다라면 택함 받을 자를 어떻게 해야 된다고요? มัทธิวบทที่24ใช่ไหมครับในวาระสุดท้ายมีกี่คนจะได้รับความรอดครับ 될 수만 있다라면 그 큰 환란 가운데서 택함 받은 자도 แม้แต่คนที่พระเจ้าเลือกสรรเป็นอย่างไรครับ ถูกซาตานโจมตีมิให้ได้รับความรอดเป็นจริง 아브라함의 적과 롯의 아내를 보면 알 수 있어요. เราดูใช่ไหมครับโลดและก็ภรรยาของเขาเข้าใจได้ 마지막 구원의 마지막 그 결승점에서 돌아섰습니다. เขานะครับไม่สามารถถึงเส้นหลักชัยใช่ไหมครับภรรยาของโลดเป็นอะไรเหลียวชนะหันไปชนะแล้วไม่สามารถถึง 끝까지 견디고 끝까지 껴있지 않으면 안 돼요. พระเยซูเจ้าก็เลยตรัสว่าไงครับจงอดทนจนถึงที่สุด 그래요 여러분 성경에 보면 구원받는 자의 숫자 14만 4천이 나와요. แต่เราดูพระธรรมวิวรณ์ใช่ไหมครับตัวเลข 144,000 คนใช่ไหมครับ 예언하니까 เยอะหรือเปล่าเปรียบเทียบกับจำนวนคนในโลก ไม่เยอะหรอกครับ เมื่อกี้อาจารย์ซิงเขาบอกว่าโนอาห์시대에แค่8คน เปรียบเทียบกับในสมัยโนอาห์นั้นเยอะใช่ไหม ก็8คน 8กับ 144,000 เยอะครับ โซโดมโกโมราแค่3คน เปรียบเทียบนะคนที่ได้รับความรอดจากเมืองโซโดม 14만 4천 เยอะไหมครับ 144,000 เยอะกว่าใช่ไหม 유 컵. 사람은 14만 4천이 물론 구원받은 자에 대한 상징적 숫자이지만 많은 사람들이 이걸 무시하는데 여러분 그렇지 않아요. ไม่น่านะครับดูถูกจำนวนนั้นนะครับเราเจอตัวเลข 144,000 เยอะมากเลยนะครับเมื่อเราคิดถึงสิ่งต่างๆใช่ไหมครับ 그 목사님들은 목회하시는 분은 본교회 성도들이 몇 명이나 하나님 나라에 가서 우리가 만날까 고민해 보세요. ถามพี่น้องครับพี่น้องคิดอย่างไรครับเวลานี้เราดูแลพี่น้องหลายสิบหลายร้อยคนมีกี่คนจะไปเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าในวันนั้นครับเคยคิดมาอย่างนี้ไหมมีกี่เปอร์เซ็นต์ 몇 퍼센트? 25%면 유 ถึง 25% ไหมครับ 순주 순순순순 200만 명 중에 2명인데 2 여호수아 ใน 2 갈래. ล้านคนใช่ไหมครับคันแรกโยชูวา 여러분 구원의 문이 열려 있지만 전부가 아니라는 걸 기억하세요. แม้ว่านะครับปานประตูแห่งความรอดเปิดอยู่แล้วแต่มีคนเข้าถึงความรอดจริงนั้นไม่มาก 다 청함 받을 수 있지만 다 택함 받는 거 아니라는 거 아셔야 돼요. มีคนที่รับเชิญมาเยอะแต่ไม่ใช่คนเหล่านั้นเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรจริง 그런 마음을 갖는다면 누가 과연 아까 말했던 순순순순순순순 능 퍼센트에 누가 들어갈 거냐? 그건 바로 옛 길에서 벗어나서 새 길을 걸어가는 그 사람이 성경에서 말한 대로 말하면 좁은 그 길이요. ใครจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าจริงได้ครับไม่เอาทางเดิมใช่ไหมครับเลือกทางใหม่แล้วเดินตามถนนแคบตามที่พระเยซูเคยตรัสคนนั้นครับจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า 옆에 있는 사람을 서로 한번 보세요. พี่น้องมองหน้ากันครับ 이러고 물어보세요. 우리가 그때 만날 수 ถาม 있을까요? วันนั้นเราเจอกันที่นั่นได้ไหมเชิญครับเชิญครับถาม 약바이도에까 약바이도에까 สามีภรรยาน่าจะไปด้วยกันดีใช่ไหม넓은 길에서 바이두어간이 아니라 อย่า 좁은 อยู่ใน 길에서 ถนนกว้างหน่อยนะเลือกถนนแคบหน่อยนี่เป็นสิ่งที่เราทำกัน 그래서 이 말씀 찾아보세요. 마태복음 7장 13절에서 14절 말씀. มัทธิวบทที่7ข้อ13 14พี่น้องเปิดกันมัทธิว7ข้อ13 14ครับ
이 말씀을 교회에다가 프린트해서 붙여 놓을 수 있길 바랍니다. พี่น้องกลับบ้านใช่ไหมครับปริ้นข้อพระคัมภีร์ออกแล้วก็ปิดประกาศนะที่ห้องนมัสการนะครับ 같이 한번 7장 13절에서 14절 말씀 한번 읽어봅시다. เราจะอ่านมัทธิวบทที่7ข้อ13 14 2ข้อเชิญครับจงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปทางนั้นมีมากเพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบผู้ที่หาพบก็มีน้อยอาเมน 아멘. 그러니까 많은 사람들이 가는 쪽으로 가지 마세요. อย่าไปนะครับทางที่คนมากมายไปนะพี่น้อง 적은 찾지 않는 대로 가셔야 돼요. เราไปตามถนนที่คนนะครับไม่ค่อยหาไปนะครับ 그 은혜를 깨달은 다음에 이스라엘 백성들이 택함받은 백성이 되었을 때 하나님이 출애굽기 12장에서 출발해서 출애굽기 19장에 도착합니다. พระเจ้าช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลจากนะอียิปต์นะครับเริ่มจากอพยพบทที่12แล้วก็จบนะครับในบทที่19 그 애굽에서 12장에 출발해가지고 시내산에 19장에 도착하는 거예요. ออกจากอียิปต์ในบทที่12แล้วก็ถึงภูเขาซีนายในบทที่19 12장 람셋을 출발해서 จากรามเซสครับ 숫꽃, สุคต 에담, เอธาน 비하히롯, พีฮาฮิรต 홍해, แล้วก็ทะเลแดง 수루, 광야, เทนทรกันดารชู 마라, มารา 엘림, เอลลิม 르비딤 เรฟิดิม 그리고 쭉 넘어가서 어떻게 ต่อ 되어집니까? ไป 시내산으로 도착. ถึงภูเขาซีนาย 그 시내산에 딱 도착을 해서 하나님이 모세를 부르세요. เมื่อคนอิสราเอลถึงภูเขาซีนายพระเจ้าเรียกโมเสสครับ 모세를 부르신 다음에 우리가 잘 알고 있는 십계명을 주시죠. หลังจากนั้นพระเจ้าประทานอะไรครับพระบัญญัติ10ประการใช่ไหมครับ 이 십계명은 왜 준 걸까요? ทำไมพระเจ้าประทานพระบัญญัติ10ประการ 하나님이 얼굴을 보이셔야 되는데 얼굴을 보이지 않고 이스라엘 백성들을 근처도 못 오게 만들었습니다. พระเจ้านะครับห้ามนะมิให้คนอิสราเอลมาถึงนะฮะบริเวณภูเขาซีนายใช่ไหมครับพระเจ้าซ่อนพระพักของพระองค์ไม่ให้เข้าดู 불과 큰 소리 가운데 하나님이 강림하셨어요. พระเจ้าเสด็จลงมาท่ามกลางนะครับเสียงดัง 모세를 제외한 나머지는 가까이 오지도 น 못하게 อก 했어요. จากโมเสสนะครับห้ามเข้ามาถึง 얼굴을 보이지 않고 그저 목소리로만 말씀하셨어요. พระเจ้าตรัสด้วยเสียงอย่างเดียว 그때 뭐라고 말씀하셨나요? เวลานั้นพระเจ้านะครับตรัสยังไง 내가 거룩하니 너희도 거룩하라고 เรา 하셨어요. บริสุทธิ์เจ้าจงบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ 그리고 십계명을 주셨어요. แล้วประทานพระบัญญัติ10ประการ 이 십계명은 옛길에서 벗어나 새 길을 걷는 사람이 반드시 지켜야 되는 말씀이에요. พระบัญญัติ10ประการนั้นเป็นสิ่งที่นะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในทางเดิมนะครับโดยเลือกทางใดจำเป็นต้องเดินตามนะสิ่งนั้น 그 10가지 계명 꼭 지켜야 돼요. หมายถึงว่าจำเป็นต้องรักษาครับ 그럼 그걸 못 지킬 때는 어떻게 되어져요? ถ้ารักษาไม่ได้นั้นจะเป็นอย่างไร 죄를 짓게 되는 거잖아요. คือทำบาปใช่ไหมครับไม่เชื่อฟัง 그러면 이 죄를 해결을 해야 되잖아요. ถ้าเราทำบาปนั้นจำเป็นต้องแก้ปัญหานั้น 그때 하나님 만드실 게 바로 성막을 제정해 주시는 พ 거예요. ระเจ้านะครับประทานระบบหนึ่งคือสร้างพระพลาครับ 그래서 이 성막을 하나님이 제정하시는데 성막을 짓고 나서 구체적으로 하나님이 5가지 제사와 4가지 제사를 드리는 방법을 가르쳐 줍니다. พระเจ้าให้นะโมเสสสร้างพระพลาแล้วตั้งนะวิธีที่จะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าใช่ไหมครับ 자, 십계명을 주셨어요. พระเจ้าประทานพระบัญญัติ10ประการ 하나님의 택함 받은 백성은 무조건 그 십계명을 지켜야 돼요. เป็นประชากรของพระเจ้านั้นต้องรักษา 그거 못 지킬 수 있잖아요. บางครั้งใช่ไหมครับ 죄를 지을 수 있잖아요. หรือทำบาป 그 죄를 어떻게 อย่า 해결하냐고. งนั้นแก้ปัญหาได้อย่างไร 그래서 성막을 만드신 거예요. พระเจ้านะครับรับสั่งให้สร้างพระพลา
처음으로 하나님이 건물을 만드신 거예요. พระเจ้าอนุญาตให้สร้างใช่ไหมครับอาคารเป็นครั้งแรก 그리고 그들에게 5가지 제사와 4가지 제사의 방법을 가르친다. พระเจ้าใช่ไหมครับก่อตั้งนะครับถวายเครื่องบูชา5ประการ5อย่าง 이게 바로 레위기예요. คือเนื้อหาในพระธรรมเลวีนิติครับ 5가지 제사가 뭘까요? มีเครื่องบูชา 번제 นะเครื่องเผาบูชา 소제, ธัญบูชา 화목제, แล้วก็สันติบูชา 속건제, แล้วก็เครื่องไทยบาปใช่ไหม ศพ ครับ เจ แล้วก็ไทยกรรมบาปหรือกรรมบาปออกเสียงยังไงกรรมบาปหรือกรรมบาปกรรมบาปโอเคขอบคุณ 그리고 어떻게 해요? 4가지 제사의 방법이죠. แล้วก็มีวิธีการใช่ไหมครับที่ถวายเครื่องบูชา 짐승을 잡아 피를 뿌리는 거. 4นะครับ 전제 ประการนะฆ่าสัตว์และก็พรมเลือด 불태 올려드리는 แล้ว 화제, ก็เผาถวาย 그 다음에 팔을 수평으로 올려드리는 거제, แล้วก็นะครับยกแขนอย่างนี้แล้วก็นะ 그 다음에 흔들어 올려드리는 แล้วก็อย่างนี้นะฮะ 요제가 있죠. มีนะครับถวายเครื่องบูชาอย่างนี้ 이렇게 하나님이 세기를 걷는 자들에게 하나님께서 성막을 친히 제정하시고 พระเจ้านะครับตั้งพระพลาให้แก่คนที่เลือกถนนใหม่หรือทางใหม่แทนทางเก่า 그 십계명을 지키도록 분명하게 하셨습니다. พระเจ้ารับสั่งให้คนเหล่านั้นรักษาพระบัญญัติ10ประการ 자, 여기서 이제 중요해요. 성막을 제정하신 진짜 이유는 พระเจ้านะให้นะสร้างพระพลามีจุดประสงค์แท้ๆคืออะไรครับ 왜 성막을 만드셨는지 한번 생각을 해보세요. 왜 พี่น้อง 만드셨을까? คิดดูนะทำไมพระเจ้านะรับสั่งให้สร้างนะครับ 이 미시칸이라고 불러요. 성막을 미시칸이라고 부르거든요. พระพ 성막을. ลานะครับเป็นภาษาฮิบรู 히브루. ภาษาฮิบรูว่าอะไรวะ 미시칸. มิชิคัน 이게 성막이에요. 미시칸. มิชิคันนี่นะครับเป็นพระพลา 하나님이 친히 제정하신 이 미시칸의 진짜 중요한 목적은 살리기 위함이에요. 살리기 위함. เพื่อจะให้มีชีวิตนะนี่คือจุดประสงค์นะในการสร้างพระพลาให้มีชีวิตครับ 성막을 만드신 가장 중요한 이유는 살리기 위한 거예요. ใช่ครับพระเจ้านะครับรับสั่งให้โมเสสสร้างพระพลานั้นให้มีชีวิตแก่ประชาชน 죄로 인해 죽을 수밖에 없는 사람을 살리기 위해서 미식한 성막을 친히 제정하셔서 เพราะว่า 살리려고. คนอิสราเอลใช่ไหมครับพระเจ้าเราเลือกสรรเขาให้เป็นประชากรแต่ขณะที่เขาดำเนินชีวิตในโลกนี้บางครั้งเขาไม่เชื่อฟังหรือทำบาปเขาต้องถวายเครื่องบูชาใช่ไหมครับเพื่อจะได้รับการไถ่ที่พระพลา 아 그렇구나. 그러면 교회는 어떤 곳이 되어야 되냐면 อย่างนั้นเราเข้าใจถึงคริสตจักรว่าไงครับให้คริสตจักรเป็นสถานใดครับ 그 성막에서 드려지는 예배를 통해서 살리는 사역에 초점이 맞춰지는 것이 교회가 되어야 돼요. เราจัดการนมัสการเพื่อจะช่วยให้คนที่เชื่อในพระเจ้าจะมีชีวิตอีกหรือให้รับชีวิตเข้าใจไหมครับนี่เป็นจุดประสงค์ในการนมัสการ 성막에 들어오는 자마다 살아야 돼요. ผู้ใดเข้ามาในพระพลาต้องรับชีวิตครับ 그 살려고 하는 사람은 성막으로 와야 돼요. ผู้ใดอยากได้ชีวิตมาถึงพระพลา 여러분 혹시 기억나세요? เราจำ 하나님께서 ได้หรือเปล่า 요단 동편과 서편에다가 각각 세 군데다가 도피성을 만드십니다. พระเจ้านะครับตั้งเมืองลี้ภัยนะครับทางนี้3ทางนู้นอีก3เป็นของใช่ไหมครับ 왜요? 실수로 부지 중에 죄를 범해 사람을 죽인 사람을 살릴 길을 만들기 위해서 พระ 도피성을 เจ้า 만든 ตั้ง 거예요. เมืองลี้ภัยทั้ง6ทำไมครับ มีคนใดคนหนึ่งฆ่าใช่ไหมครับ โดยไม่มีเจตนาเข้าในเมืองลี้ภัยแล้วก็นะครับได้ชีวิต 제사장이 죽기 전까지 그곳에 머물 수 있도록 เขา 했습니다. จะต้องอยู่ในเมืองลี้ภัยจนกว่านะโปรหิตตาย
하나님은 실수해서 부지 중에 살인한 사람마저도 죽이는 게 아니라 살리고 싶은 거예요. แม้คนที่ฆ่าคนโดยนะครับไม่มีเจตนาพระเจ้านั้นนะครับให้เขาได้ชีวิต 하나님 아버지 입장에서는 죽일 영혼이 하나도 없이 무조건 살려야 되는 거예요. พระเจ้านั้นนะครับเห็นมนุษยชาติว่าไงไม่ให้คนใดคนหนึ่งนะครับถูกฆ่าไปนะครับอยากให้เขาได้ชีวิตนี่คือความปรารถนาของพระ 그 เจ้า 오늘날 교회도 변동이 없어요. 오늘날 교회도 변동이 없는 것은 여전히 오늘날 교회도 무조건 살리는 일에 교회가 อย่าง 힘써요. นั้นคริสตจักรในปัจจุบันนี้มีบทบาทหน้าที่ว่าไงครับพี่น้องเข้ามาในคริสตจักรนั้นให้เขารับชีวิตนี่คือสิ่งที่เราช่วยเขา 깨끗하고 거룩한 사람이 머문 것이 아니라 깨끗하고 거룩한 사람이 교회 안에 머물러야 하지만 그렇지 못한 사람들도 교회에 와서 살려고 하는 사람이 คริสต 들어와야 จักรนั้น 된다. เป็นผู้บริสุทธิ์โดยพระเยซูได้แต่แม้คนที่ไม่บริสุทธิ์เขาเข้ามาในคริสตจักรแล้วจะได้ชีวิตนี่คือสิ่งที่เราคิด 그 참 안타까운 것 중에 하나가 뭐냐면 오늘날 교회가 저희 교회도 해마다 대략적으로 해마다 한 7, 80명의 새 가족이 등록합니다. โดยเฉลี่ยนะครับแต่ละปีคริสตจักรสาวเกาหลีใต้นะครับผู้เชื่อใหม่ๆคนใหม่ๆ70ถึง80คนทุกปีครับ 해마다 그러니까 한 3년 정도 이렇게 통계를 보면 거의 한 7, 80명이 새 가족이 등록을 했어요. ปีที่แล้วก็เมื่อ2ปีเมื่อ3ปีก่อนนะครับถูกคนที่เข้ามาในคริสตจักรสาวเกาหลีเป็นครั้งแรกนะครับโดยเฉลี่ยปีละ70ถึง80คน 근데 문제는 이렇게 70, 80여 명이 오는데 대부분 수평 이동이에요. 다른 교회 แม้ว่าเรา 다니다 ได้ 보니 นะครับผู้ร่วมนมัสการใหม่ๆนะ70ถึง80แต่ไม่ใช่เป็นผู้เชื่อใหม่ๆนะเขามาจากคริสตจักรอื่นเข้าใจไหมครับมาจากคริสตจักรอื่น 여러분의 교회는 어떻습니까? คริสตจักรที่พี่น้องรับใช้อยู่ใต้ผู้เชื่อใหม่หรือสมาชิกใหม่ๆเขาปังเกิดใหม่มาหรือมาจากคริสตจักรอื่นครับ 사마친 마이가 있는 것이 진짜 살아있는 교회입니다. คริสตจักรต้องการใช่ไหมครับผู้เชื่อใหม่ๆใช่ไหมครับไม่ใช่ว่านะครับเคยเป็นสมาชิกในคริสตจักรนู่นแต่เขามีปัญหาก็เลยย้ายมาเข้าเป็นสมาชิกในคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่นั้น 그렇게 새로운 사람들이 교회에 와서 여러분의 교회에서 살아야 돼요. เราได้ผู้เชื่อใหม่เข้ารับตั้งหลักแหล่งในคริสตจักรแล้วมีชีวิตต่อไปนี่เป็นสิ่งที่เราคิด 만약 하나님이 그렇게 친히 광야에서 제정하신 성막의 기준을 통해서 볼 때 살려야 되고 살아야 되지 못한 채 오늘날 교회에 가고 있다라면 여러분 두렵고 떨리는 마음으로 하나님 앞에 ถ้า 회개합니다. คริสตจักรท้องถิ่นที่ท่านรับใช้อยู่ไม่สามารถช่วยคนนั้นมีชีวิตในพระเยซูเจ้านั้นนี่เป็นปัญหา 요한계시록에 나와 있는 소아시아 7교회 중에 4대 교회처럼 살아있으나 죽은 교회가 될 수 있습니다. คริสตจักรนั้นเป็นเหมือนคริสตจักรซาร์ดิสที่ปรากฏในพระธรรมวิวรณ์ใช่ไหมครับแม้ว่านะครับมีชื่อแต่ไม่มีชีวิตจริงนะครับตายในสายพระเนตรพระเยซู 그러므로 여러분 예배는 살리는 거예요. อย่างนั้นเราสรุปถึงเรื่องการนมัสการว่าไงครับการนมัสการนั้นจะช่วยให้พี่น้องได้นะครับมีชีวิตขึ้น 그래서 광야에서 친히 성막을 제정했어요. 살리려고. พระเจ้าตั้งพระพลาใช่ไหมครับเพื่อจะให้คนอิสราเอลได้ชีวิต 그래서 우리는 광야 예배에서 배우는 첫 번째 핵심 포인트는 살리는 것이 예배다는 걸 ให้ 배워요. มีชีวิตนี่คือนะครับจุดประสงค์ในการนมัสการ 아멘. อาเมน 두 번째 포인트가 뭐냐면 광야 성막을 제정하고 우리에게 예배가 뭐냐를 가르쳐 줄 때 바로 하나님이 거기서 우리를 만나시겠다고 약속하셨습니다. พระเจ้านะครับตรัสต่อไปว่าเราจะพบเจ้าที่พระพลา 여러분 출애굽기 25장 22절 한번 펴보세요. 출애굽기 พ 25장 ยพ25นะครับ 25장 25 22절 ข้อ22พยพ25 22
한번 읽어주실래요? 25장 22절 한 목소리로. เจอแล้วเราจะอ่านเชิญครับณที่นั่นเราจะอยู่ให้เจ้าเข้าเฝ้าและจะสนทนากับเจ้าจากเหนือพระที่นั่งพระกรุณาระหว่างกลางเครูปซึ่งตั้งอยู่บนหินพระโอวาทเราจะสนทนากับเจ้าทุกเรื่องซึ่งเราจะสั่งเจ้าให้ประกาศแก่ชนชาติอิสราเอลอาเมน 아멘. 거기 보면 친히 제정하신 성막을 통해서 하나님이 우리를 만나시겠다고 얘기를 합니다. 만나시고 친히 말씀하시고 명령하시겠다라고 พระ 이야기를 เจ้า 해요. พบเราแล้วสนทนาและสั่งด้วยครับ 그러니까 예배는 결국 하나님을 만나야만 되는 거예요. ใช่ครับข้าพเจ้าพูดไปแล้วใช่ไหมครับนมัสการนั้นน่ะต้องพบใครครับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ 근데 여기뿐만 아니에요. 여러분 다른 성경 한번 찾아볼까요? ที่อื่น 민수기 17장 4절 펴보세요. การดานวิถีบทที่17ครับการดานวิถี17 민수기 17장 4절 한번 ข้อ 보십시다. ที่4 같이 한번 읽겠습니다. 17장 4절. การดานวิถี17ข้อที่4นะครับเจอแล้วอ่านเชิญครับจงวางไม้เท้าเหล่านั้นไว้ในเต็นท์น้ำพบต่อหน้าพระโอวาทที่เราพบกับเจ้าทั้งหลาย 그 친히 성막을 제정하신 그 언약궤 앞에서 하나님이 똑같이 만나시겠다고 이렇게 얘기를 하세요. พระเจ้าตรัสว่าไงครับเราจะพบเจ้าที่นั่นครับ 그 만남이 있도록 해야 하고 เราช่วยพี่น้องให้พบพระเจ้าในการนมัสการครับ 그리고 반드시 만나야지 그냥 거저 돌아가는 사람이 있어서는 안 됩니다. อย่าให้พี่น้องนะกลับบ้านโดยไม่พบพระเจ้าในการนมัสการเลยครับ 예배의 핵심은 하나님을 만나는 것이다라는 걸 잊지 마셔야 돼요. อย่าลืมประโยคนี้นะครับ เรานะจัดนมัสการมีจุดประสงค์อะไรครับ ให้พี่น้องทั้งหลายมาพบพระเจ้าส่วนตัวครับ 아멘. อาเมน 사람들이 요즘 교회가 세상의 그룹들이 많이 교회 안에 들어오고 있어요. สิ่งมากมายจากโลกนะกำลังเข้าสู่คริสตจักรครับ 사람들이 교회의 가장 중요한 목적이 하나님을 만나겠다라는 목적으로 오는 게 아니라 사람 만나는 게 좋아서 오는 사람들이 많다고요. มีหลายกลุ่มเข้ามาในคริสตจักรเพื่อจะพบคนในคริสตจักรเข้าใจไหมครับ นี่เป็นจุดประสงค์ของนะบางคนที่ร่วมนมัสการ 여러분은 태국 분이시고 태국에 사시니까 잘 모르지만 저희 같은 사람들 이방인과 같이 살아가는 사람들에게는 누군가가 그리울 때가 많아요. แต่พี่น้องที่มาในที่นี่นั้นเป็นคนไทยใช่ไหมครับไม่รู้สึกเหงาแต่เราเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับรู้สึกเหงาบ้างเข้าใจไหม 그러다 보니까 사람이 그립고 친구가 그립고 말동무가 그립고 한국 음식이 그립고 한국 사람 만나서 이것저것 하고 싶어서 오는 사람들이 있다니까요. เห็นผู้นมัสการบางคนนั้นจะอะไรครับเขานะมาร่วมนมัสการมีจุดประสงค์อะไรครับอยากพบเพื่อนอยากคุยกับเขาด้วยใช้ภาษาเกาหลีอยากจะกินข้าวนะเกาหลีก็เลยมาร่วมนมัสการเข้าใจไหมครับ 우리 교회가 밥이 맛있어요. คริสตจักรเกาหลีนะครับมีนะอาหารอร่อยมากนะเท่าที่นี่นะ 여기보다 못해요. อ๋อเหรอที่นี่อร่อยกว่านี่ 그러다 보니까 밥을 먹으러 오는 사람들이 있어요. ใช่ครับมีบางคนใช่ไหมมาร่วมนมัสการเห็นแก่อะไรข้าวอร่อย 예배 시간에는 보이지 않는데 밥 먹을 때 보여요. ไม่เห็นตัวเขาในการนมัสการเมื่อเราลงไปห้องอาหารเจอคนนั้น 그럼 제가 이렇게 물어보죠. ข้าพเจ้าถามเขา 예배 드리셨어요? 이렇게 물어보죠. คุณนมัสการหรือเปล่า 여러분 같으면 태국 분들은 예의 발라서 못 물어보죠. แต่คนไทยไม่กล้าถามใช่ไหมครับเกรงใจก็เลยไม่ถาม 아짠신 저는 물어봐요. อาจารย์เชิญถามเขาเลย 다음 주에는 꼭 예배 드리고 식사하시라고 얘기해요. ก็เลยพูดนะอีกนะประโยคนึงว่า
อาทิตย์หน้าคุณขอนมัสการก่อนแล้วลงมากินข้าวนะ 그 다음 주에 그 사람 올까요 안 올까요? อาทิตย์ถัดไปเขาจะเห็นในการนมัสการหรือเปล่าฮะเราเห็นตัวเขาในการนมัสการหรือเปล่า 밥 먹으러도 안 와요. ไม่มาดู 실제로 그런 사람들이 있다는 거예요. มีจริงครับมีบางคนครับ 그리고 아이들만 보내는 사람들이 있어요. แล้วก็นะพ่อแม่บางคนนั้นนะให้ลูกนะร่วมนมัสการตัวเขาไม่มาก็มี 저희 교회는 카페가 있습니다. ที่คริสตจักรสากลเกาหลีนั้นมีร้านกาแฟครับ 예배 올려보놓고 본인은 밑에서 핸드폰 하고 있어요. ให้ลูกนะร่วมนมัสการพ่อแม่นั้นนะเข้าในนะร้านกาแฟแล้วก็ดูมือถือไปนมัสการ 전에는 저희 교회 앞에 꼬이띠오 가게가 너무 맛있는 집이 있었어요. แต่ก่อนนะครับหน้าคริสตจักรนะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะ 참라 15밭 아로이 ไม่แพงใช่ไหมครับ15 บาท 그러니까 남편들이 부인 데려다주고 국수 먹고 거기 있어요. สามีใช่ไหมครับส่งภรรยาให้ภรรยาร่วมนมัสการตัวเขานั้นเข้าในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินแล้วก็ 참, 송참, 쌈참 낀달러. กินเยอะๆนะครับรอภรรยา 여러분 교회는 성도님들이 오실 때 진짜 그 하나님 만나기 위해서 오시는 분들인가요? พี่น้องน่าจะถามในใจว่าพี่น้องนะที่ร่วมนมัสการในคริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่นั้นเขามีจุดประสงค์ในการนมัสการว่าอยากจะพบพระเจ้าจริงหรือเปล่าล่ะ 반드시 만나야 돼요. เรานะท้าทายแนะนำเชิญชวนให้เขาพบพระเจ้าส่วนตัว 가능하면 예배 앞자리 은혜의 보좌 앞으로 나올 수 있도록 해야 돼요. เราเชิญพี่น้องให้นั่งแถวแรกก่อนใช่ไหมครับให้เขาเข้าใกล้พระที่นั่งแห่งพระคุณพระเจ้า 저는 여러분들도 가까이 요 앞에서 이렇게 만났으면 좋겠어요. วันพรุ่งนี้น่าจะนะครับขยับหน้าเอง 하나님이 여러분 이만큼 띄워놓고 계시고 싶을 것 ไม่น่า 같으세요? มีช่องว่างระหว่างตัวเรากับพระเจ้านะครับ เราใกล้ชิดกับพระเจ้า 하나님도 가까이 나오잖아요. เข้าใกล้นะครับ 은혜의 보좌가 어떻게 만들어진 건지 아세요? พี่น้องรู้หรือเปล่าฮะพระที่นั่งแห่งพระคุณนะครับเกิดขึ้นได้อย่าง 예수님이 십자가에 못 박혀 죽으실 때에 เบื้องพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ที่กับ 십자가상 가상 7원 죽기 전에 돌아가시기 전에 7마디가 สิ้น 있었습니다. พระชนม์นะครับพระเยซูเจ้านะตรัส7 ประโยค 마지막 게 뭔지 아세요? ประโยคสุดท้ายคืออะไรครับ 다 이루었다 하고 สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ 숨지셨어요. แล้วสิ้นพระชนม์ไป 그때 어떤 일이 있었습니까? เกิดอะไรขึ้นครับ 두 가지 일이 있었죠. มี2 สิ่งใช่ไหม 지진이 일어나고 เกิดแผ่นดินไหว 성막에서 어떻게 해요? 휘장이 위에서부터 ผ้าม่านที่ใช่ไหมครับพระพลาเป็นอะไรครับ 아래로 찢어졌습니다. อย่างนี้ใช่ไหมจากบนถึงล่าง 여러분 위에서부터 아래로 찢어졌다고요. นะครับข้างบนแล้วก็ข้างล่าง 근데 이 위에서부터 아래로 찢어졌다라는 단어가 어떤 의미인지 아십니까? คำว่าขาดหรือฉีกในเหตุการณ์นั้นมีความหมายอะไร 하늘이 쪼개진다라는 단어와 ถ้ามันจะ 똑같아요. มีต่างๆว่าท้องฟ้านะแหวกออกนะใช้อาการนั้นกัน 이 단어가 휘장이 찢어지는 단어가 어떤 단어하고 똑같냐면 예수께서 세례 받으실 때에 하늘로부터 소리가 나죠. เมื่ 이는 อ 내 พระเยซู 사랑하는 นะรับบัพติศมาจากท่านยอห์นใช่ไหมครับมีเสียงจากเบื้องบนใช่ไหมครับ 뭐라고 납니까? 이는 내 사랑하는 아들이요. มีเสียงว่าไงครับนี่เป็นคนที่เรารักใช่ไหม 휘장이 찢어지는 거랑 하늘이 ท้องฟ้าแหวกออก 성경은 열렸다고 แล้วก็ 표현해요. ผ้าม่านนะครับขาดจากนะครับ 같은 단어예요. เบื้องบนแล้วก็ล่างมีความหมาย 휘장이 찢어지고 하늘이 열렸다. 결국 이 얘기는 예수님이 숨지시면서 어떤 역사를 이뤘냐면 เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ 하늘을 찢으시면서 พระองค์นะแหวกท้องฟ้า 하나님이 튀어나가신 거예요 앞으로. พระเจ้านะครับพุ่งออกไปข้างหน้า 지금까지는 나아가지 못했어요. 지금까지는 가리워져 있어서
하나님이 우리 쪽으로 갈 수가 없었어요. ก่อนนั้นนะครับพระเจ้าไม่สามารถนะเข้าไปถึงมนุษย์ได้นะเพราะว่ามีสิ่งหนึ่งที่ขัดขวาง 하나님이 우리 쪽으로 나가고 싶은데 가리움이 있어서 나가지 못하고 มี 있다고. สิ่งที่นะขัดขวางพระเจ้าไม่สามารถเข้าถึงมนุษย์ได้ 하나님이 이루고 있으신 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าพระเจ้าทำท่าอย่างนั้นนะ 하나님이 이루고 있었던 것도 아니에요. ไม่เป็นอย่างนั้น 우리에게 오고 싶어서 우리에게 가고 싶어서 애쓰는데 가리워져 못 나가고 있는 거예요. พระเจ้าพยายามที่จะมาถึงมนุษย์แต่มีสิ่งหนึ่งที่ขัดขวางพระเจ้าไม่ให้ไปได้ 그때 다 이루었다 하시면서 춤지시는 순간에 พระเยซูเจ้าตรัสว่าสำเร็จแล้วสิ้นพระชนม์ 그 가리웠던 그것이 찢어진 거예요. แล้วทำ 위에서부터. ให้นะผ้าม่านนะครับขาดจากข้างบนถึงล่าง 나가려고 하는데 돌아가심으로 십자가 사건이 해결해 주니까 팍 튀어나가서 우리 쪽으로 가신 거예요. พระเยซูเจ้านะแก้ปัญหาความบาปก็เลยเข้าไปถึงมนุษย์ได้เลย 그래서 하나님이 사람과 함께 여러분 놀라운 연합을 이루게 되는 거예요. ทำให้นะครับพระเจ้านะครับพบมนุษย์ได้ก็ร่วมกับมนุษย์ได้เลย 하늘이 찢어졌다니까요. ท้องฟ้าแหวกออกครับพี่น้อง 그게 똑같은 단어예요. ใช้คำเดียวครับ 그 정도로 우리를 만나고 싶어하는 게 하나님이시라고요. พระเจ้าอยากจะพบพระเจ้าจริงนะครับนี่เป็นนะครับท่าทีของพระองค์ 그렇게 만들어 놓은 게 은혜의 보좌라고요. ทำให้เกิดพระที่นั่งแห่งพระคุณนะ 그렇게 만들어 놓은 그 자리에 여러분 우리가 안 나가면 어떡합니까? พระเจ้านะเตรียมพระที่นั่งแห่งพระคุณแล้วเราเชิญชวนให้นะคนมาหาพระองค์เรื่อยๆใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องเข้าไปถึง 하나님은 만나고 싶어서 이루고 있는데 우리는 이루고 있으면 어떡합니까? ไปถึงมนุษย์แต่มนุษย์นั้นนะทำอย่างนี้ไม่สนใจที่จะเข้านะไปถึง 만남이란 건 하나님이 만나기에 나오시고 우리도 만나기에 나올 때 만나게 되는 거고. การพบป่านั้นนะครับสองฝ่ายใช่ไหมครับพยายามที่จะนะครับทำก็เลยพบกันได้ใช่ไหม 그렇게 만들어 놓은 것이 광야에서 예배가 이루어질 수 있도록 하는 성막을 만드신 거예요. พระเจ้าจึงตั้งพระพลาในถิ่นทุรกันดารเพื่อจะพบมนุษย์ครับ 그러므로 우리의 교회는 우리가 예배드리는 지금 이 교회는 어떤 곳이 되어야 되겠습니까? อย่างนั้นคริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่ให้เป็นสถานที่แบบใดครับ 하나님의 교회에 오는 사람들이 주일날 하나님 만나기 위해서 오는 발걸음이 얼마나 기쁨으로 성전을 향해서 와야 되겠습니까? ทำให้พี่น้องตื่นเต้นแล้วเข้ามาในการนมัสการ 아니면 이러고 와야 되겠습니까? หรือมาเป็นอย่างนี้ครับไม่สนใจไม่มีคาดหวังแล้วเรามาร่วมนมัสการกลับบ้านด้วยมือเราอย่างนี้ 목회자인 우리는 그렇게 하나님 만나고자 하는 그 열정과 열심과 그거에 대한 사모함으로 우리도 เริ่ 나가야죠. มจากผู้รับใช้พระเจ้าก่อนใช่ไหมครับผู้รับใช้พระเจ้ามีความคาดหวังตื่นเต้นในการนมัสการก่อน 와 예배 시간이구나. 하나님 만나는 เป็น 시간이구나. เวลาที่จะนมัสการแล้วจะเป็นเวลาที่จะพบพระเจ้า 아 요즘 한국 사람들한테 인기 많은 드라마가 있어요. ทุกวันนี้นะครับมีนะฮะละครนะที่นะครับชื่อดังนะสำหรับชาวเกาหลี 저희 집 아내가 어느 날 봤더니 집에 왔던 애들하고 그 드라마를 보고 있는 거예요. วันนะครับเจ้ากลับบ้านนะครับเห็นภรรยาลูกๆดูนะครับละครนั้น 막 울고 있는 거예요. เห็นอะไรร้องไห้อยู่ 제가 그래서 왜 울어 그랬어요. เขาจะถามภรรยาทำไมร้องไห้อ่ะ 왜 이렇게 슬픈 영화를 보냐고 제가 그랬어요. เขาเจ้าเราถามต่อไปทำไมเราดูนะละครนะครับทำให้เรารู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้ทำไม 근데 저보고 그러면 같이 앉아 보래요. ภรรยานะเชิญเขาเจ้าว่าพ่อนั่งดูก่อน 같이 울었어요. เขาจะดูเดี๋ยวร้องไห้ 감동이 되더라고요. เกิดความนะครับซาบซึ้งใจแล้วก็นะเกิดความประทับใจ 드라마가 1, 2, 3, 4편을 한꺼번에 봤는데 순식간에 시간이 가는 거예요. มีนะละครนะครับ1 2 3 4นะครับคาบที่1ถึง3 4
แต่เราดูใช้เวลานะครับยาวนานพอสมควรแต่รู้สึกนะใช้เวลาแป๊บเดียว 띄요. 그리고 또 기다려야 되는데 다음 주가 돼야 나오는데. ต้องรอนะอาทิตย์หนึ่งแล้วจะดูได้นะครับ 아니 3, 4일 지나고 집에서 물었어요. 아직 그 드라마 안 나왔냐고. 3-4 วันต่อมาข้าพเจ้าถามภรรยาเมื่อไรจะดูได้ถาม ยังไม่ถึงเขาบอก เขาบอกต้องรออีก2 ต้องรออีก3일. 우리가 이 세상 살아가면서 참 드라마나 영화나 이런 거에도 이런 재미와 즐거움을 갖고 기다리고 있는데 ดูละครบ้างดูหนังบ้างใช่ไหมครับเกิดความตื่นเต้นใช่ไหมครับแล้วก็รอ 그 하나님을 향해 우리가 그 예배를 향해 얼마나 기다리고 기대가 되고 แต่เรารอการนมัสการมากเพียงไรครับตื่นเต้นไหมคาดหวังหรือเปล่า 설교자는 그날이 빨리 오길 기다리십니까? เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเรานับวันที่จะเทศนาต่อหน้าพี่น้อง 찬양팀은 그날을 เมื่อไร 빨리 เรา 기다립니까? จะยืนธรรมะเทศนาพี่น้องตื่นเต้นหรือเปล่าฮะ 아멘 할렐루야. ทีมนมัสการรอวันที่จะนะร่วมนมัสการไหม 그렇게 하나님께서 만나길 원하시는 거예요. พระเจ้านั้นนะครับอยากพบเรานะครับ 그러므로 이 광야의 이스라엘 백성들을 향한 성막 예배를 통해 우리는 또 중요한 두 가지를 배웠습니다. เมื่อเราดูใช่ไหมครับการนมัสการของอิสราเอลในทิศกันดารใต้2อย่าง 그 뭐였죠? 첫 번째가 살리는 거였어요. ว่าไงครับให้มีชีวิตใช่ไหมครับนี่เป็นสิ่งที่เราได้ใช่ไหมครับให้มี 교회와 예배는 살리는 곳이어야 된다. คริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่เราช่วยพี่น้องที่มานั้นเป็นอะไรครับให้เขาได้ชีวิต 만약 살리지 않는 사역, 예를 들어서 그 안에서 자꾸 누군가를 죽이는 사역이라 그러면 정말 심각한 문제예요. ตรงกันข้ามถ้าผู้รับใช้ฆ่าสมาชิกคนนี้พี่น้องคนนั้นไปนั้นอันตรายมากเลยนะ 하나님 앞에 다시금 예배를 회복해야 합니다. เราจำเป็นต้องนะครับช่วยกันให้การนมัสการของเรากลับสู่สภาพเดิม 또 하나 이 성막 예배를 통해서 광야의 성막 예배를 통해서 하나님 우리에게 주시는 거예요. 반드시 하나님 만나는 예배가 될 수 อีก 있도록 เรื่องหนึ่ง 했어요. ใช่ไหมครับพระพลาหรือหลังนมัสการของคนอิสราเอลที่ถิ่นทุรกันดารนั้นเป็นอะไรครับต้องพบพระเจ้าส่วนตัว 가장 먼저는 목회자가 하나님 만나야 하고 เริ่มจากใครครับตัวผู้รับใช้นะผู้รับใช้ต้องพบพระเจ้าก่อน 예배를 섬기는 사람들이 하나님 만나야 돼요. แล้วก็ผู้ร่วมงานในการนมัสการต้องพบพระเจ้าด้วย 예배를 섬기는 일 때문에 예배를 돕는 일 때문에 하나님 못 날 가능성이 더 많아요. แต่มีบางคนนะครับเขามีหน้าที่แล้วก็ดูแลการนมัสการตัวเขาไม่พบพระเจ้า ให้คนอื่นพบพระเจ้านี่นะไม่ถูก 가장 가까이 있는데 비극적이게도 못 만나는 อยู่ใกล้แต่ไม่พบพระเจ้านี่เป็นนะครับ 이게 목회자의 자리예요. เรารู้สึกนะครับเสียดายใช่ไหมครับเรามีฐานะผู้รับใช้หรือภรรยาผู้รับใช้ถ้าเราไม่พบพระเจ้าให้พี่น้องพบพระเจ้านั้นเราเป็นอะไรครับไม่ได้อะไรนะ 그래서 모든 예배가 모든 성도들이 하나님 만나는 예배가 될 수 있도록 우린 돼야 됩니다. เราจำเป็นต้องเตรียมใช่ไหมครับให้พี่น้องทุกคนนะครับรวมทั้งตัวเราพบพระเจ้าในการนมัสการ 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานครับ 하나님 아버지 오늘도 또 오후 시간 가운데 피곤하지만 하나님 주시는 귀한 말씀을 같이 나누었습니다. พระบิดาเจ้าข้าแม้ว่าเรารู้สึกเหนื่อยในตอนวัยนี้เราได้เรียนรู้หลายเรื่อง 하나님 무엇보다 성막 광야 안에서의 이 재정의 예배를 통해 우리는 또 중요한 걸 배웁니다. เราได้บทเรียนจากนมัสการที่พระพลาในทินทุรกันดาร 하나님 우리가 드리는 교회 안에서의 예배가 살리는 예배가 되게 ขอ 도와주옵소서. ให้การนมัสการในคริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่นั้นให้มีชีวิตแก่พี่น้อง 목회자가 사는 예배, 성도가 사는 예배가 แต่ 되게 นมัสการ 도와주옵소서. จะช่วยให้โสโบมีชีวิตขึ้นให้พี่น้องมีชีวิตขึ้น 예수 믿지 않는 죄인들이 교회로 와서 구원받고 사는 은혜가 있게 하여 คน 주시옵소서. บาปที่ไม่เชื่อพระเยซูมาถึงคริสตจักรให้เขาได้ชีวิตด้วย 설교가 살리는 설교가 되게 도와주옵소서.
เมื่อเราเทศนาขอให้เป็นโอกาสที่จะช่วยให้พี่น้อง 찬양과 모든 봉사와 섬김이 살리는 สรรเสริญก็ 섬기가 ดี 되게 การป 도와주옵소서. ฏิบัติรับใช้ก็ดีขอให้เป็นโอกาสที่จะช่วยให้พี่น้องได้ชีวิต 성막에서의 교회에서의 이 예배가 하나님을 꼭 만나는 예배가 되게 도와주옵소서. ของพระเจ้าเมตตาให้เราจัดการนมัสการเพื่อให้เราได้พบพระเจ้า 절대로 예배 거저 돌아가는 사람 없게 นี่ 도와주옵소서. ให้สักคนกลับบ้านด้วยมือเปล่าเลิกนมัสการเสร็จ 예수님의 이름으로 ขอพระคุณ 기도합니다. เปาอธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า 아멘. อาเมน